สวัสดีค่ะวันนี้มาชวนทุกคนทำเค้กไข่ญี่ปุ่นค่ะเค้กไข่ญี่ปุ่นเนื้อนุ่มละมุนละลายในปากไม่ใส่สารเสริมนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะวัตถุดิบมีดังนี้ค่ะแป้งเค้กค่ะน้ำตาลทรายน้ำมันพืชแป้งข้าวโพดครีมออฟทาท่ากลิ่นวานิลาเกลือไข่ไก่เบอร์ 2-3 ฟองค่ะและนมสดค่ะเราเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มจากเราจะทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวนะคะเราใช้ไข่ไก่เบอร์ 2ค่ะจำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะจากนั้นเราจะนำน้ำมันพืชไปอุ่นให้ร้อนค่ะโดยการเวฟหรือตั้งไฟก็ได้ค่ะเสร็จเราก็เทใส่ภาชนะค่ะใส่น้ำมันอุ่นลงในภาชนะตามด้วยแป้งเค้กค่ะแป้งข้าวโพดค่ะและเกลือค่ะจากนั้นก็ร่อนส่วนผสมของแป้งเค้กแป้งข้าวโพดและเกลือลงในน้ำมันอุ่นค่ะพอร่อนเสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมของแป้งและน้ำมันอุ่นนะคะให้เข้ากันดีจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะจากนั้นให้เราใส่นมสดลงไปค่ะเสร็จแล้วก็ใช้พายคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะในขั้นตอนนี้ส่วนผสมของเราก็จะข้นขึ้นค่ะแบบนี้ค่ะต่อไปเราจะใส่ไข่แดงค่ะใส่ไข่แดงที่เราแยกไว้ก่อนหน้านี้นะคะเราจะทยอยใส่ทีละฟองนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะทยอยใส่ไข่แดงจนหมดเลยนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาค่ะใส่กลิ่นวานิลาลงไปเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงนี้ไว้นะคะต่อไปเราจะไปตีไข่ขาวค่ะไข่ขาว3ฟองที่เราแยกไว้ก่อนหน้านี้นะคะตีด้วยความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบค่ะจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าค่ะแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงนะคะแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะโดยเราจะแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งนะคะเคล็ดลับในการตีไข่ขาวให้ขึ้นง่ายนะคะเราควรจะเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่ค่ะและตอนที่เราแยกไข่แดงและไข่ขาวก็ระมัดระวังอย่าให้ไข่แดงปนมาในไข่ขาวค่ะถ้ามีไข่แดงปนมาในไข่ขาวเนี่ยก็จะทำให้เขาตีขึ้นยากค่ะเราจะตีไข่ขาวให้มีลักษณะเป็นสีขาวนวลแล้วก็เป็นริบบอนนะคะแล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะแบบนี้ค่ะพอได้ตั้งยอดประมาณนี้แล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิค่ะเพื่อตัดอากาศต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้นี้นะคะไปผสมกับไข่แดงค่ะตักไข่ขาวส่วนหนึ่งนะคะไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงและแป้งที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะคนส่วนผสมของไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราจะนำส่วนผสมที่ได้นี้ไปเทในไข่ขาวที่เราตีไว้ที่เหลือค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมของไข่ขาวและไข่แดงให้เข้ากันค่ะขั้นตอนนี้ให้ทำด้วยความเบามือนะคะเพื่อที่เค้กจะได้ไม่มีฟองอากาศแล้วก็เค้กไม่เละค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ในพิมพ์เค้กค่ะก่อนที่เราจะนำมาใส่ในพิมพ์เค้กนี้นะคะให้เราไปเตรียมต้มน้ำร้อนเพื่อที่จะใส่ในถาดรองอบค่ะ
เราจะอบแบบรองน้ำนะคะ โดยใส่น้ำร้อนลงไปในถาดที่เราวางพิมพ์คัพเค้กอีกทีค่ะใส่ส่วนผสมลงในพิมพ์คัพเค้กในปริมาณที่เกือบเต็มถ้วยนะคะให้เหลือไว้ประมาณครึ่งเซนค่ะสูตรนี้จะได้ทั้งหมด12ถ้วยพอดีค่ะพอใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วก็ให้เรากระแทกพิมพ์ลงกับโต๊ะ 2-3 ครั้งนะคะเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็นำน้ำร้อนที่เราต้มไว้ค่ะเทใส่ลงไปในถาดที่เรารองพิมพ์เค้กอีกทีนะคะโดยให้สูงประมาณ1เซนของพิมพ์เค้กค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบค่ะเราจะอบด้วยไฟบนล่างนะคะใส่อุณหภูมิ130องศาค่ะนาน 55-60 นาทีนะคะหรือจนกระทั่งสุกค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วเราก็จะพักเค้กไว้ในพิมพ์แบบนี้นะคะให้อุ่นค่ะพอเค้กอุ่นดีแล้วนะคะแบบว่าที่จับพิมพ์แล้วไม่ร้อนนะคะเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้เค้กของเราอุ่นแล้วนะคะลองมาดูเนื้อเค้กกันค่ะนิ่มมากค่ะทุกคนแล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะไม่มีกลิ่นคาวไข่เลยค่ะนุ่มมากค่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กกันค่ะเนื้อเค้กด้านในมีความละเอียดนะคะนุ่มแล้วก็หอมมากเค้กไข่ญี่ปุ่นสูตรนี้จะไม่หวานมากนะคะเป็นเค้กไข่เนื้อนุ่มละมุนละลายในปากค่ะแล้วก็ไม่ใส่สารเสริมด้วยค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กไข่ญี่ปุ่นของเราถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ